องไปดูเจ็บพี่เจ็บโอ้หายแล้วข้างเหลือข้างขวาน่ะโอ้ยขอบ้างว่ายน้ำลงไปน้องว่ายน้ำเป็นต่อโอ้ยมาถึงขนาดนี้ว่ายไม่เป็นไม่รู้ฟังไงครับพี่อุ้ยว่ายน้ำเป็นไหมโอ้คนจริงหรือเปล่าน้องฟังพี่รู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหมป้านี่ไงน้องว่ายน้ำเป็นไหมเป็นค่ะอ๋อน้องหรือพี่เลี้ยงนู่นนี่ใส่แว่นด้วยอ๋ออุ้ยจะกิ้วกินยังไม่ได้ยังไม่ได้ทางขวาเนี่ยจริงๆ